คล่องตัวหน่อยให้ดีระยะให้ได้ให้มันต่อเนื่องให้มันต่อเนื่องจุดหนึ่งอ่ะถึงเวลาพักก็หายเหนื่อยเขาหายใจเลยถึงจุดอ่ะถึงจุดแล้วได้หายใจหน่อยลุงก็แค่บอลใบเดียวเองนะพร้อมกระชากเลยพร้อมทัดแล้วพร้อมก็ไปกับบอลเลยกระชากเลยนะต้าเสียอีกแล้วเนี่ยเราเงยอ่ะเงยแล้วระยะเป้าหมายอย่าเสียแบบนั้นสิทัดยังไงคุณต้าอืมอย่าลืมรายละเอียดยังไงอย่าลืมรายละเอียดทัดบอลรายละเอียดนะรายละเอียดรายละเอียดเห็นไหม
อ้อกินน้ำแป๊บหนึ่งเพิ่มรายละเอียดแล้วเพิ่มความเร็วกว่านี้หน่อยเดี๋ยวต่อไปจะเป็นชิ่ง 1 2